สวัสดีครับมาชมวิธีการต่อโวลต์มิเตอร์แบบตัวเลขนะครับจริงๆแบบนี้มีขายทั่วไปราคาประมาณ18 บาทถึง30 บาทมี2รุ่นนะครับรุ่นที่มี2เส้นก็คือเป็นแดงดำนะครับแล้วก็รุ่นที่มี3สายมีสายสีขาวเพิ่มมาอีกเส้นหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ซื้อมาปกติก็ซื้อดำแดงต่อใช้ง่ายดีนะครับก็คือต่อสายสีแดงกับแดงดำกับดำนี่แหละครับสามารถต่อพ่วงกันแบบนี้ได้เลยนะครับไฟสามารถที่จะต่อไฟเข้าและไฟออกหรือไฟเข้าไฟออกแบบนี้ก็ได้นะครับต่อแค่2เส้นคล่อมไปเลยก็จะวัดโวลต์ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามี3เส้นมีขาวเพิ่มขึ้นมาขาวนี่คือตัววัดโวลต์นะครับขาวจะไปจิ้มตรงไหนก็คือวัดค่าตรงนั้นกรณีที่คุณเอาสายสีขาวมาวัดคล่อมแบบนี้ก็เอาสายสีขาวรวมกับสีแดงแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกรณีที่คุณเอาสายสีขาวคุณก็ต่อแบบนี้เลยครับการวัดโวลต์แบบนี้ก็เป็นวัดโวลต์ทั่วไปนะครับมีความสามารถในการวัดโวลต์ได้ระดับหนึ่งเขามีเขียนสเปคเอาไว้นะครับแล้วแต่รุ่นนะรุ่นนี้สามารถวัดได้ตั้งแต่ DC 3 โวลต์ถึง30 โวลต์นะครับก็สามารถใช้งานได้ดีผมเอามาวัดโซลาร์เซลล์สบายๆติดตรงไหนก็วัดตรงนั้นนะครับวัดอุปกรณ์วัดอะไรพวกนี้นะครับการใช้งานก็คือเราก็มาต่อดำกับดำครับจับดำรวมกันแล้วก็พันสายแค่นี้เองคือผมต่อแบบเบสิกแล้วก็พันสายไฟเอาแค่นี้ก็เพียงพอกับการใช้งานแต่ก็อาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับเป็นการใช้งานกระแสต่ำก็แค่นี้ครับแล้วก็พันสายไฟนะครับส่วนที่เป็นสีขาวก็รวมกับสีแดงไปเลยนะครับเพราะว่าเราจะวัดเส้นที่เป็นสีแดงวัดตกค่อมทั่วไปกลายเป็นว่าสีดำรวมกับสีดำส่วนสีแดงรวมกับสีแดงเพิ่มสีขาวไปด้วยนะครับแค่นี้คุณก็ต่อตัวนี้วัดค่าได้แล้วนะครับหลังจากนั้นก็พันสายไฟให้สวยงามนะครับคุณก็สามารถใส่ท่อหดไว้ก่อนได้กรณีที่ต้องการความสวยงามแต่ผมก็มักจะพันเทปแค่นี้นะครับผมก็ใช้วิธีพันเทปแค่นี้นะครับตัวนี้เสียบไฟได้2ด้านเข้าออกด้านไหนก็ได้เพราะว่าเราใช้วิธีตกค่อมเฉยๆเสียบอนุกรมครับอนุกรมเข้ากับออกแค่นี้นะครับแล้วเราก็แถบออกมาเป็นการวัดโวลต์สามารถเอาไปคล่อมสายไฟตรงไหนก็ได้ที่เป็นแจ็ค DC 5.5 มิลนะครับก็ใช้วิธีนี้ก็สะดวกดีการใช้งานครับเราก็สามารถที่จะเอาแบตเตอรี่มาเสียบแบบนี้ได้เลยครับโอเคตัวนี้แบตเตอรี่คำต่างศักดิ์ 12.2 โวลต์นะครับก็เท่านี้ครับตอนนี้ที่เป็นทางซ้ายเนี่ยเป็นโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้อยู่นะครับตอนนี้วนลดต่ำลงเหลือ 10.8 แล้วนะครับก็ผ่านไปหลายชั่วโมงส่วนทางขวาก็เป็นแบตเตอรี่ก้อนนี้ชาร์จยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็ 12.2 โวลต์อยู่การเชื่อมต่อโวลต์มิเตอร์แบบ3สายก็มีเท่านี้ครับอย่าลืมนะครับเส้นสีดำเชื่อมกับสีดำของตัวสายไฟเส้นสีแดงเชื่อมกับสีแดงแล้วเพิ่มสีขาวไปด้วยสีขาวคือเส้นที่ใช้ในการวัดโวลต์นั่นเองนะครับต่อตรงไหนที่อยู่ในวงจรก็จะได้ค่าโวลต์ตรงนั้นส่วนถ้าเป็นโวลต์มิเตอร์ชนิดที่เป็นสีดำแดงก็เอาสายดำต่อดำแดงต่อแดงแค่นี้ครับอนุกรมแบบผมก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ